ขอเสนอเรื่องราวของพระนางมาริกาเพื่อไว้เป็นอุทาหรณ์ในการใช้ชีวิตเพราะชีวิตในทุกวันมันต้องดำเนินไปเราอาจพลั้งเผลอทำในสิ่งที่ไม่ดีไปบ้างไม่เป็นไรเอาใหม่ให้เริ่มทำสิ่งดีที่เป็นกุศลทำจิตของตนให้อยู่ในกุศลให้นานที่สุดเพราะวาระจิตสุดท้ายหากจิตมีอารมณ์ที่เป็นกุศลจะพาตนไปสุคติหากมีอารมณ์เป็นอกุศลจะพาตนไปทุกติเหมือนกรณีตัวอย่างของพระนางมาริกาเทวีที่แม้นได้เคยทำบุญอันยิ่งใหญ่แต่จิตสุดท้ายมีใจเป็นกังวลกับสิ่งที่เคยทำผิดพลาดพลั้งมาเลยต้องลงอเวจีไปก่อนที่จะได้ไปเทวโลกในภายหลังเป็นโอกาสดีของชีวิตสำหรับผู้ที่ได้ชมคลิปนี้ขอให้ชมจนจบคลิปนะครับสวัสดีครับผมมนุชาจันคลายชาญนะครับโลกหน้าปุถุชนคนธรรมดาไม่รู้ได้เลยว่าเราจะไปไหนแต่รู้แต่เพียงว่าวาระจิตสุดท้ายเป็นสิ่งสำคัญถ้าจิตสุดท้ายเราจับสิ่งที่เป็นกุศลได้เราจะไปสุคติแต่ถ้าทำสิ่งร้ายๆมาเผลอจิตถ้าจิตสุดท้ายเกิดไประลึกนึกถึงในสิ่งที่เป็นอกุศลแน่นอนว่าจะต้องมีอบายภูมิเป็นที่ไปแน่ๆเหมือนธรรมบทอีกเรื่องหนึ่งจะขอยกเป็นตัวอย่างไว้เป็นอุทาหรณ์เรื่องที่เกี่ยวกับพระนางมาริกาพระนางมาริกาเป็นมเหสีของพระเจ้าประเสนที่โกศลตั้งแต่เด็กก็ได้ฟังพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาโดยตลอดก็มีความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้ามาตลอดพระนางยังมีโอกาสได้ช่วยให้พระเจ้าประเสนที่โกศลไม่ทำบาปอันยิ่งใหญ่ขึ้นนั่นคือพระเจ้าประเสนที่โกศลมีพระประสงค์จะทำบูชายัญโดยการนำสัตว์จำนวนมากมาฆ่าเพื่อบูชายัญแต่พระนางก็ทรงกราบทูลทัดทานคัดค้านเอาไว้และยังชักชวนชักนำให้พระเจ้าประเสนที่โกศลได้ถวายทานได้ทำบุญอันยิ่งใหญ่ในพระศาสนาโดยปกติชาวบ้านในสมัยนั้นพอจะทำบุญในแต่ละบ้านก็มักจะทำอาหารที่ปราณีตที่มีรสเลิศที่ยอดเยี่ยมที่สุดกระทั่งว่าทางราชสำนักพอมาเห็นแล้วยังอายเลยเพราะนั้นพอตอนที่พระเจ้าประเสนที่โกศลท่านจะทำบุญถวายทานบ้างท่านก็ต้องคิดให้หนักว่าจะทำอย่างไรไม่น้อยหน้าชาวบ้านพระนางมาริกาก็ได้ช่วยจัดการช่วยจัดแจงโดยการถวายทานที่ไม่มีการถวายทานครั้งใดจะเสมอเหมือนสิ่งที่ประกอบการทำอาสาธิสถานในครั้งนี้คือเป็นมหาทานที่คนทั่วไปไม่สามารถที่จะทำได้เสมอเหมือนหรือเทียบเท่าก็คือการจัดให้มีเจ้าหญิงที่มีกลิ่นกายหอมมาเป็นผู้ถวายของหอมจัดให้มีช้าง500เชือกมายืนกั้นเสวตฉัตรแด่พระสงฆ์จัดให้ตกแต่งสถานที่ด้วยของที่หาค่าไม่ได้เช่นตังเชิงบาทอาสนะจากนั้นก็ให้พระราชาเป็นผู้ถวายทานอันประณีตถวายด้วยใจอันบริสุทธิ์การถวายทานครั้งนี้จึงเป็นการถวายทานที่ไม่มีการถวายทานครั้งใดจะเสมอเหมือนเรียกว่าการทำอาสาธิสถานและทานนี้ก็จะเกิดเพียงครั้งเดียวในยุคในสมัยของพระพุทธเจ้าในแต่ละองค์เท่านั้นแต่ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เป็นเหตุให้จิตใจของพระนางมีความเศร้าหมองคือมีอยู่วันหนึ่งพระนางมาริกาเทวีนั้นก็เสด็จเข้าไปยังซุ้มสำหรับทรงสนานพอพระองค์จะก้มตัวลงเพื่อจะล้างหน้าแข้งก็ได้มีสุนัขตัวโปรดตัวหนึ่งที่มันก็เข้ามาพร้อมกับพระนางพอมันเห็นพระนางน้อมตัวก้มลงเช่นนั้นมันจึงเริ่มจะทำอสัตธรรมสันทวะซึ่งการทำอสัตธรรมสันทวะนั้นหมายถึงการกระทำความสิสนมที่ผิดทำนองคลองธรรมนะและพระนางก็ทรงยินดีในสัมผัสของมันในขณะนั้น
พระราชาก็ทรงทอดพระเนตรมาจากทางหน้าต่างอยู่บนปราสาทก็เห็นกริยานั้นทั้งหมดเลยพอหลังจากที่พระนางเสด็จออกมาจากซุ้มน้ำนั้นพระองค์ก็ตรัสดุพระนางว่าแน่หญิงทอยเจ้าได้ทำสิ่งที่ไม่ควรทำนะทำสันทวะกับสุนัขพระนางก็ปฏิเสธว่าไม่ได้ทำพระนางก็ทูลกล่าวเท็จไปว่าพระองค์ถ้าผู้ใดผู้หนึ่งนะได้เข้าไปยังซุ้มน้ำนี้ผู้เดียวมันก็จะปรากฏเป็น2 คนแก่ผู้ที่มองมาจากทางหน้าต่างนี้ถ้าพระองค์ไม่ทรงเชื่อหม่อมฉันก็ขอเชิญพระองค์เสร็จลองเข้าไปดูหม่อมฉันก็จะมองไปจากทางหน้าต่างนี้พระราชาก็ทรงเชื่อถ้อยคำของพระนางแล้วก็เสด็จไปยังซุ้มน้ำนั้นฝ่ายพระนางก็ได้กล่าวถูกพระราชาว่าพระองค์ได้ทรงทำสันทวะกับนางแพะพระราชาตอบว่าไม่ใช่เพราะคราวนี้พระราชาก็เชื่อและก็ด้วยเหตุนี้ทำให้พระนางมาริกาเทวีก็มักจะดำริว่าเราเนี่ยได้หลอกพระราชาเอาแล้วเราเนี่ยได้กล่าวตู่พระราชาด้วยคำไม่จริงการกระทำอย่างเนี้ยพระศาสดาก็จะทรงทราบพระอัครรักษาวกเนี่ยก็จะทราบด้วยตายแล้วเราทำกรรมหนักเข้าซะแล้วอันที่จริงแล้วนะพระนางมาริกาเนี่ยได้มีส่วนในอาสัตถิสถานของพระราชาและในอาสัตถิสถานที่ได้ทรงทำในวันนั้นน่ะมีค่าถึงทรัพย์14 โกฏก็จะประกอบไปด้วยเสวตฉัตรบัลลังก์ประทับนั่งเชิงบาทตังสำหรับรองพระบาทของพระพุทธเจ้าทั้ง4 อย่างเนี่ยมีมูลค่านับไม่ได้เลยด้วยเรื่องนี้เองที่ทำให้จิตใจของพระนางมีความกังวลมีความเศร้าหมองอยู่เรื่อยๆจนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายก่อนที่พระนางจะสิ้นลมแทนที่พระนางจะไประลึกนึกถึงทานอันยิ่งใหญ่บุญกุศลที่พระนางเคยทำมาตลอดชีพพระนางกลับไปนึกกลับไปคิดกังวลอยู่แค่เรื่องการกล่าวเท็จกับพระเจ้าประเสนที่โกศลเท่านั้นเองพอหลังจากละโลกนี้ไปแล้วก็เลยตกนรกดังมีความในพระธรรมบทช่วงที่ว่าสามรณกาเลเอวรูปังมหาปริจจาคังอนะนุสริตวาแปลความว่าพระนางมาริกาเทวีนั้นไม่ทรงตามระลึกถึงซึ่งการบริจาคอันใหญ่ในอาสัตถิสถานในเวลาที่พระองค์สิ้นพระชนตังเอวะปาปกัมมังอนุสรันตีแปลความว่าแต่พระองค์ตามระลึกถึงแต่ซึ่งการกระทำที่เป็นบาปนั้นกาลังกัตตวาแปลความว่าทรงกระทำแล้วซึ่งกาละซึ่งหมายถึงได้ทรงสิ้นพระชนแล้วอวีจิมหินิพพัตติทรงไปเกิดแล้วในอเวจีมหานรกพระเจ้าประเสนที่โกศลเมื่อพระนางมัลลิกาเสียชีวิตแล้วก็ได้ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อจะทูลถามว่าพระนางเมื่อเสียชีวิตแล้วเนี่ยไปบังเกิดที่ไหนพระพุทธเจ้าก็ทราบอยู่แล้วว่าตั้งแต่วันเสียชีวิตนับไปอีก7 วันพระนางกำลังได้รับทุกขเวทนาอยู่ในนรกพระองค์จึงได้อธิษฐานจิตให้พระเจ้าประเสนที่โกศลเนี่ยลืมไปไม่ต้องมาถามพระองค์รอจนกระทั่งวันที่8เมื่อพระเจ้าประเสนที่โกศลทูลถามว่าพระนางมาริกาไปบังเกิดที่ไหนคราวนี้พระองค์ตอบได้แล้วว่าพระนางมาริกาผู้ที่ได้สร้างบุญสร้างกุศลอันใหญ่เนี่ยก็ต้องไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตนะสิเรื่องนี้ก็เลยทำให้พระเจ้าประเสนที่โกศลมีความสบายใจและก็ยังคงเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดมานี่เรื่องนี้บอกเอาไว้ว่าจิตสุดท้ายของคนเรานะสำคัญมากไม่ว่าที่ผ่านมาจะเกิดทำสิ่งที่ไม่ดีอะไรไปบ้างแต่จิตสุดท้าย
เมื่อจะต้องละโลกไปแล้วเนี่ยขอแค่จับสิ่งที่เป็นกุศลให้ได้เท่านั้นเองเราจะมีสุขติเป็นที่ไปนั่นก็คือไปได้ทั้งมนุษย์ไปได้ทั้งเทวดาไปเป็นได้ทั้งพรหมทุกท่านครับเพราะชีวิตในทุกวันมันต้องดำเนินไปเราอาจพลั้งเผลอทำในสิ่งที่ไม่ดีไปบ้างช่างมันเวลานี้ขอให้รู้เพียงปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นอย่าเอาจิตไปยึดติดไปกังวลกับมันให้ทำจิตของเราในทุกวันให้เคยชินกับสิ่งที่เป็นกุศลเพราะเมื่อถึงวาระสุดท้ายของชีวิตวาระจิตสุดท้ายมันจะได้ง่ายในการไปจับสิ่งที่เป็นกุศลให้เป็นอารมณ์ครับหากเห็นว่าคลิปนี้เป็นคลิปดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับและสำหรับช่องทาง YouTube ก็ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆที่ผมจะทำต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับผมเพียงแต่หวังว่าอยากให้คนไทยได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเพราะชีวิตที่ดีต้องมีวิธีที่ใช่ผมอนุชา จันทร์คลายชาญครับ